ภาพขอแสดงความยินดีเป็นอย่างยิ่งในการมาของท่านทั้งหลายสู่สถานที่นี้ในลักษณะอย่างนี้คือมาแสวงหาความรู้ทางธรรมะเพื่อไปใช้ประกอบหน้าที่การงานของตนให้มีผลดียิ่งขึ้นไป สิ่งที่เรียกว่าธรรมะนั่นจะอำนวยให้สำเร็จประโยชน์อย่างนั้นได้จริงคือมีความเจริญงอกงามในหน้าที่การงานสิ่งที่เรียกว่าธรรมะโดยใจความสำคัญก็คือสร้างความถูกต้องในที่นี้ก็หมายถึงสร้างความเป็นมนุษย์ที่ถูกต้องเมื่อมีธรรมะแล้วก็จะมีความเป็นมนุษย์ที่ถูกต้องเราจึงต้องอาศัยสิ่งที่เรียกว่าธรรมะเราจะต้องมีความเป็นมนุษย์ที่ถูกต้องเป็นแกนกลางแล้วจึงจะไปทำหน้าที่โดยเฉพาะออกไปจะเป็นตำรวจเป็นทหารเป็นข้าราชการเป็นนักการเมืองแม้จะเป็นพ่อค้าประชาชนจะเป็นคนประเภทไหนก็ขอให้มีแกนกลางเป็นความเป็นมนุษย์ที่ถูกต้องธรรมะเท่านั้นที่จะช่วยได้ให้มีความเป็นมนุษย์ที่ถูกต้องแล้วก็เป็นแกนกลางสำหรับเป็นที่ตั้งแห่งการจะเป็นอะไรต่อไปให้มีความถูกต้องคำว่าถูกต้องในที่นี้มีความหมายเฉพาะในทางศาสนาว่าเป็นประโยชน์โดยส่วนเดียวไม่มีโทษเราจะเอาความหมายของคำนี้ตามทางศาสนาถูกต้องตามหลักของศาสนาคือมีแต่ประโยชน์ไม่มีโทษถ้าจะเอาความถูกต้องตามหลักให้วิชาสากลมันยุ่งถูกต้องทางลอจิกมันก็อย่างถูกต้องทางฟิโลโซฟีมันก็อย่างจนไม่รู้ว่าจะถูกต้องกันอย่างไรมันมีเรื่องยุ่งยินจนไม่ลงรอยเพราะนั้นขอให้มีความถูกต้องตามหลักแห่งพระศาสนาคือว่ามีแต่ประโยชน์ไม่มีโทษนี่เรียกว่าความถูกต้องตามหลักของพระศาสนาชีวิตที่ถูกต้องมีความสงบเย็นและก็เป็นประโยชน์สองคำเท่านั้นแหละชีวิตนั้นจะต้องมีความสงบเย็นคือมีความสงบสุขในชีวิตนั้นก็เป็นประโยชน์แก่ทุกคนหรือทุกฝ่ายอย่างนี้เรียกว่าในความถูกต้องท่านทั้งหลายเป็นข้าราชการตำรวจนี่ก็มีความหมายมากเพราะว่าคำว่าข้าราชการตำรวจทหารอะไรก็ดีถ้าเป็นข้าราชการแล้วก็แปลว่าผู้ที่ทำงานของพระราชาเพื่อพระราชาข้าราชการทั้งหลายนี่ถูกจัดไว้ในวรรณะกษัตริย์มาแต่โบราณกาลสมัยโบราณวรรณะมีเพียง4วรรณะคือกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรข้าราชการถูกรวมไว้ในวรรณะกษัตริย์นี่เป็นเกียรติยศอันสูงสุดท่านขอให้เรามีความเป็นวรรณะหรือเนื่องในวรรณะอันสูงสุดนี่สมตามข้อเท็จจริงอันนี้เรามีมนุษยธรรมความถูกต้องเป็นมนุษย์แล้วเราจะเป็นอะไรได้ทุกอย่างที่ควรจะเป็นแล้วก็เป็นได้อย่างดีธรรมะจะช่วยได้อย่างนี้เราก็จะได้เป็นข้าราชการที่ดีเป็นตำรวจที่ดีแล้วแต่ว่าเราจะเป็นอะไรถ้าเราไม่มีความเป็นมนุษย์ที่ถูกต้องเป็นพื้นฐานมีอีกอย่างหนึ่งความเป็นตำรวจเนี่ยมีอุดมคติอย่างเดียวกับอุดมคติของโพธิสัตว์
โพธิสัตว์นั้นก็ผู้เสียสละเพื่อประโยชน์ของผู้อื่นอย่างนี้เรียกว่าโพธิสัตว์ผู้เสียสละแม้แต่ชีวิตเสียสละแม้แต่ชีวิตก็ได้เพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่นนี่อุดมคติของโพธิสัตว์ที่จะช่วยให้มีแต่ความสงบสุขอุดมคติของโพธิสัตว์นั่นก็มีหลักใหญ่ๆที่ว่ามีสุทธิความบริสุทธิ์มีปัญญาความรอบรู้มีเมตตาคือความรักความกรุณาแล้วก็มีขันติอดกลั้นอดทนมันจริงไม่ใช่ของง่ายที่จะเป็นโพธิสัตว์มีธรรมะที่สูงอยู่อย่างนี้ที่มีสุทธิคือมีความบริสุทธิ์ไม่มีมลทินไม่มีความด่างพร้อย เราจะเล็งถึงธรรมะทั่วไปธรรมะพื้นฐานทั่วไป4ประการมีสัจจะความจริงใจในหน้าที่หรือว่าจริงใจในความเป็นมนุษย์ที่ถูกต้องเราต้องการความเป็นมนุษย์ที่ถูกต้องเป็นแกนกลางเราก็ต้องมีสัจจะจริงใจต่อความเป็นมนุษย์ที่ถูกต้องอุดมคติของความเป็นมนุษย์มีอย่างไรจะต้องจริงใจต่ออุดมคตินั่นนี่เรียกว่ามีสัจจะนี่มีธรรมะคือบังคับให้มันเป็นอย่างนั้นสัจจะมีอยู่อย่างไรตั้งไว้อย่างไรก็บังคับให้ได้บังคับให้เป็นอย่างนั้นบังคับอย่างมีฝีไม้ลายมือในบาลีก็เปรียบว่าบังคับช้างที่ตกมันควานช้างที่สามารถบังคับช้างที่ตกมันให้อยู่ในอำนาจของตนได้ที่เรียกบังคับอย่างดีที่สุดที่มีการบังคับแล้วยังจะต้องมีขันติคือความอดกลั้นอดทนเพราะว่าในการบังคับนั้นมันต้องเกิดความยุ่งยากลำบากเจ็บปวดเป็นธรรมดาไม่ต้องมีความอดกลั้นอดทนที่ยังสุดท้ายก็ต้องจาคะคือสละสิ่งที่ไม่ควรจะมีอยู่สิ่งใดเป็นเหตุให้เลวไหลบกพร่องในหน้าที่ของตนจะเป็นกิเลสหรือเป็นอะไรก็ตามสิ่งเหล่านี้จะต้องสละออกไปฟังดูเมื่อได้อย่างนี้มันจึงจะมีสิ่งที่เรียกว่าสุทธิคือบริสุทธิ์สะอาดหมดจดโดยหัวข้อมีสัจจะจริงใจในอุดมคติที่จะทำนั่นบังคับให้ทำและอดกลั้นอดทนในการทำสละสิ่งที่เป็นอุปสรรคขัดขวางออกไปเสียอย่างนี้ก็เรียกว่ามีสุทธิบริสุทธิ์ในหน้าที่การงานถัดไปก็เรียกว่ามีปัญญาแปลว่ารู้สิ่งที่ควรจะรู้ไม่ต้องรู้ไปทั้งหมดไม่มีใครอาจจะรู้ทั้งหมดแม้พระพุทธเจ้าท่านก็ยังตรัสว่ารู้สิ่งที่ดับทุกข์ได้รู้หมดนอกนั้นที่ไม่ต้องรู้ก็มีปัญญารู้สิ่งที่ควรรู้เพื่อขจัดปัญหาท่านทั้งหลายอย่าได้บกพร่องในหน้าที่ในความรู้ที่จะนำมาใช้ในหน้าที่ให้ความรู้นั้นสมบูรณ์ความรู้ที่สมบูรณ์นี่มันมีทั้งตัวความรู้หลักตัวความรู้ประกอบและอุปกรณ์นานาอย่างที่มันจะช่วยให้ความรู้ที่ถูกต้องนั้นดำเนินไปได้ขอจะยกธรรมะสำคัญที่สุดหมวดหนึ่งมาพูดกันเรียกว่าสัพพุริสธรรมธรรมะสำหรับผู้เป็นสัตตบุรุษคือคนดีมีปัญญารอบรู้ในธรรมที่ควรรู้โดยหัวข้อมันก็มีง่ายๆว่ารู้เหตุรู้ผลรู้ตนเองแล้วรู้ประมาณรู้เวลารู้จักหมู่คณะก็รู้จักบุคคลแต่ละคนนี่ต้องฉลาดรอบรู้ในเหตุคือสิ่งที่เป็นเหตุถ้าไม่รู้จักเหตุอย่างถูกต
ต้องก็ไม่อาจจะสร้างผลดีอะไรขึ้นมาเราจะรู้จักสิ่งที่เป็นเหตุแห่งความเจริญแห่งความรอดแห่งความก้าวหน้าทุกชนิดเราจะต้องมีปัญญารู้ในสิ่งที่เป็นเหตุแล้วข้อสองก็รู้ในสิ่งที่เป็นผลว่าผลอะไรจะเกิดขึ้นจากเหตุอันนั้นเรารู้เหตุแล้วก็สามารถจะสร้างผลขึ้นมาได้แม้ว่าผลเกิดขึ้นแล้วเราก็ยังรู้ไปถึงเหตุว่ามันเกิดมาจากอะไรความผิดพลาดอันนี้เกิดจากอะไรความถูกต้องอันนี้มันเกิดจากอะไรนี่เรียกว่ารู้เหตุหนึ่งรู้สองก็รู้ผลสามก็รู้รอบรู้ตัวเองรู้จักตัวเองว่าเรามีอะไรเป็นอย่างไรสามารถเท่าไรมีกิเลสอย่างไรมีความดีความชั่วอะไรอย่างไรรู้ตัวเองรู้หมดสิ้นสามารถบังคับควบคุมตัวเองได้นี่เรียกว่ารู้จักตนเอง ที่นี่ต่อไปก็รู้จักความพอดีเรียกว่าประมาณแปลว่าความพอดีพอเหมาะพอสมไม่มากไม่เกินไม่หย่อนไม่ย่านไม่เคร่งไม่เครียดคำว่าเคร่งนี่ในภาษาธรรมะหมายถึงความพอดีเคร่งเพื่ออวดคนนั้นไม่ใช่ความพอดีไม่ใช่ความถูกต้องเคร่งจนเครียดเดี๋ยวก็บ้าเลยมีความพอดีมีความถูกต้องไม่ขาดไม่เกินไม่หย่อนไม่ตึงไม่เอียงสุดโต่งในฝ่ายใดนะนี่เรียกว่าประมาณพอดีที่นี่ก็รู้จักเวลาว่าเวลานี้ควรทำอะไรหรือควรจะทำอะไรเวลาไหนรู้จักเวลาสำหรับประกอบการงานในการที่จะต่อสู้ฆ่าศึกศัตรูก็ดีในการที่จะประกอบการงานของตนเองก็ดีต้องฉลาดแตกฉานในเรื่องของเวลาทำผิดเวลานิดเดียวล้มละลายหมดก็ไม่มีเพราะผิดเวลานิดเดียวยิ่งต้องฉลาดในเวลาแล้วต่อไปก็รู้เรื่องบริษัทหรือสังคมไม่ใช่สังคมใหญ่โตเป็นประเทศก็ได้ว่าบริษัทนี้สังคมนี้เราจะต้องเกี่ยวข้องกับเขาอย่างไรในฐานะที่มันเป็นสังคมใหญ่มันมีอำนาจมากจะต้องรู้จักมันให้ดีๆจึงจะเอาชนะน้ำใจของเขาได้แล้วก็สุดท้ายก็เรียกว่ารู้จักบุคคลปัจเจกชนแต่ละคนนี้คนเดียวเราต้องรู้จักเขาให้ถึงที่สุดว่าเราจะชนะน้ำใจเขาได้อย่างไรจะดึงเขาไปได้อย่างไรหรือว่าแม้แต่จะช่วยเหลือเขาได้อย่างไรเราก็ต้องรู้จักบุคคลนั้นให้ถูกต้องให้พอดีนี่ปัญญาหนึ่งรู้จักเหตุสองรู้จักผลสามรู้จักต้นหรือตัวเองสามรู้จักประมาณที่พอดีสี่รู้จักประมาณที่พอดีห้ารู้จักเวลาที่เหมาะสมหกรู้จักคณะหรือสังคมตามที่มันเป็นอย่างไรเจ็ดก็รู้จักบุคคลแต่ละคนให้มันเป็นอย่างไรและขอให้ศึกษาให้แตกฉานให้คล่องแคล่วในความรู้เหล่านี้เราจะสามารถปฏิบัติการงานที่ยากเย็นได้โดยสะดวกเหมือนว่าเล่นนะการงานจะอยู่ในอำนาจของเราถ้าเราเป็นผู้รอบรู้แตกฉานนี่สิ่งที่ควรจะรอบรู้แตกฉานเหล่านี้แล้วนี่เรียกว่ามีปัญญาข้อที่หนึ่งมีจุดที่สะอาดหมดจดอย่างที่กล่าวแล้วข้อที่สองมีปัญญาครบถ้วนมีข้อที่สามมีเมตตานี่แปลว่าความเป็นมิตรหมายถึงว่ารักผู้อื่นในลักษณะที่จะเป็นมิตรคำว่าเป็นมิตรนี่มาช่วยกันทำความดีไม่ใช่คุมพวกเพื่อทำความชั่วอย่างนั้นมันจะเรียกว่ามิตรช่วยกันทำความดีให้สำเร็จประโยชน์กระทั่งว่าเป็นเพื่อนเกิดเพื่อนแก่เพื่อนเจ็บเพื่อนตายเรามีมิตรที่แท้จริงถึงขนาดเป็นเพื่อนเกิดเพื่อนแก่เพื่อนเจ็บเพื่อนตายเราก็ทำอะไรได้มาก
แต่ทางธรรมะทางศาสนานี่สอนให้มีความเป็นมิตรสากลเป็นมิตรสากลไม่ยกเว้นอะไรเป็นมิตรแก่สิ่งที่มีชีวิตทุกชนิดและทุกระดับเป็นมิตรแก่มนุษย์เป็นมิตรแก่สัตว์เดรัจฉานทั่วไปเป็นมิตรแก่สิ่งมีชีวิตแม้ในระดับต้นไม้ต้นไม้นี่มันก็มีชีวิตมันรู้จักตายและกลัวตายเหมือนกันนะบรรดาสิ่งที่มีความรู้สึกกลัวตายแล้วก็ให้มันเป็นมิตรกันเสียจะได้สบายจะได้เยือกเย็นจะได้อยู่กันอย่างมิตรนี่มีคำประหลาดคำหนึ่งในเรื่องของเมตตานี่ว่าอุเบกขาอุเบกขามักจะแปลกันว่าเฉยไปเมื่อช่วยอะไรไม่ได้ก็เฉยไปอย่างนี้มันไม่ถูกอุเบกขาของมิตรไม่ใช่อย่างนั้นคือคอยจ้องดูอยู่นั่นแหละเมื่อไรช่วยได้ก็จะช่วยทันทีเมื่อเดี๋ยวนี้ยังช่วยไม่ได้ก็คอยจ้องดูอยู่เมื่อไรช่วยได้ก็จะช่วยนั่นเรียกว่าอุเบกขาไม่ใช่เฉยแค่ไม่รู้ไม่ชี้ไม่ถ้ามีเมตตามีความรักตลอดเวลาพร้อมที่จะช่วยอยู่ตลอดเวลานี่แหละเรียกว่าเมตตาข้อที่สามเรียกว่าเมตตาข้อที่สี่เรียกว่าขันติขันติเป็นคำที่จะได้ยินกันอยู่เป็นประจำว่าขันติความอดกลั้นอดทนแต่จะมักจะพูดกันเพียงอดกลั้นอดทนในระดับธรรมดาสามัญทั่วไปเช่นอดทนต่อความลำบากเมื่อทำการงานนี่หรืออดทนต่อความเจ็บปวดเมื่อมีความเจ็บไข้หรือว่าอดทนต่อคำด่าคำถูกวิพากษ์วิจารณ์ก็ด่าเขาด่าก็ทนได้อย่างนี้ก็เรียกว่าความอดทนเรียกว่าขันติถูกนะครับแต่ยังไม่ยิ่งไม่สำคัญมากไปกว่าความอดทนต่อการบีบคั้นของกิเลสผีข้างในกิเลสมันเหมือนกับผีมันอยู่ข้างในด้วยมันบีบคั้นไปในทางให้ทำผิดทำชั่วให้คอร์รัปชันอะไรต่างๆนานานี่คือกิเลสบีบคั้นให้ไปเที่ยวเสียไปดื่มน้ำเมาเสียเป็นเล่นเลยสิ่งที่เป็นกิเลสเสียนี่เรียกว่าการบีบคั้นของกิเลสถ้าเราอดทนต่อการบีบคั้นของกิเลสไม่ได้เราต้องทำคอร์รัปชันคำว่าคอร์รัปชันในที่นี้มีความหมายกว้างคือว่าสิ่งที่ไม่ควรจะทำคำนี้มันแปลว่าจุดดำในพื้นที่ขาวนะคอร์รัปชันตัวหนังสือมันแปลว่าอย่างนั้นว่าจุดดำในพื้นที่ขาวไม่บังคับเราไม่อดทนต่อการบังคับของกิเลสหรือว่าเราบังคับกิเลสไม่ได้กิเลสมันบังคับเราถ้าเราบังคับกิเลสได้ก็เป็นการดีเดี๋ยวนี้กิเลสบังคับเราอดทนไม่ได้ก็ยอมทำตามกิเลสมันก็เกิดความผิดพลาดขึ้นมาที่เรียกว่าขันติเป็นอุดมคติของโพธิสัตว์สี่ประการสุทธิคือความถูกต้องความสะอาดความบริสุทธิ์หมดจดในหน้าที่การงานข้อหนึ่งข้อสองปัญญารอบรู้ทุกอย่างที่ควรจะรอบรู้ข้อสามก็คือเมตตาเป็นเบื้องหน้าเมตตากว้างขวางไม่มีขอบเขตจำกัดข้อที่สี่ก็ขันติอดกลั้นอดทนอดกลั้นอดทนนี่เป็นอุดมคติของโพธิสัตว์บัดนี้อาตมากำลังบอกท่านทั้งหลายว่าตำรวจต้องมีอุดมคติของโพธิสัตว์คือเสียสละเพื่อผู้อื่นได้ในขอบเขตที่กว้างขวางสูงใหญ่ถ้าอุดมคติในทางศาสนาของโพธิสัตว์โดยเฉพาะของฝ่ายมหายานก็จะมีบทจำกัดว่าถ้ายังมีคนที่มีความทุกข์เหลืออยู่แม้เพียงคนเดียวข้าพเจ้าจักไม่เข้าสู่นิพพาน
พธิสัตว์ก็สะบดสาบานอย่างนั้นถ้ายังมีคนที่มีความทุกข์เหลืออยู่ในโลกแม้เพียงคนเดียวข้าพเจ้าจะไม่เข้าสู่พระนิพพานเอาแล้วนั่นก็เรียกว่าสูงสุดเราไม่ถึงสูงสุดอย่างนั้นก็ได้แต่ว่ามีอุดมคติของโพธิสัตว์เพราะมีธรรมะ4ประการอย่างที่กล่าวแล้วมีความบริสุทธิ์สะอาดในหน้าที่การงานมีปัญญารอบรู้ในหน้าที่การงานมีเมตตากรุณาต่อเพื่อนมนุษย์แล้วก็มีขันติอดทนต่อสิ่งที่ควรจะอดทนสูงสุดอยู่ที่การบีบบังคับของกิเลสเราจะต้องทนได้เหมือนว่าเล่นคำว่าอุดมคติของโพธิสัตว์ฟังดึงก็สูงมากแล้วทำไมจะมาใช้กับตำรวจในหน้าที่การงานที่เขามีกันทั่วโลกอาจจะไม่ถึงนั่นก็ได้แต่ถ้ามามองดูในแง่ที่ว่ามันต้องเสียสละเพื่อผู้อื่นมันต้องเสียสละเพื่อความสุขสงบของผู้อื่นอุดมคติสูงสุดที่ว่าจะพิทักษ์ความปลอดภัยของผู้อื่นพิทักษ์สันติราษฎร์หรือพิทักษ์อะไรแล้วแต่จะเรียกก็คือความปลอดภัยของผู้อื่นมันต้องอดตาหลับขับตานอนให้มันถึงอุดมคตินั่นไม่ใช่ลูกจ้างรับจ้างทำอะไรสักอย่างนึงตำรวจเฝ้าถนนหรือตำรวจรักษาป่าหรือตำรวจนี่มันเป็นลักษณะที่แปลความหมายได้เป็นลูกจ้างไม่ใช่อย่างนั้นอย่าเอาอย่างนั้นอย่าเอาง่ายๆอย่างนั้นเป็นอุดมคติของโพธิสัตว์เพื่อเสียสละให้ความสุขส่วนตนเพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่นจนทั้งโลกมันต้องเรียกว่าทั้งโลกมีเมตตาไม่ยกเว้นไม่จำกัดมีเมตตาไม่จำกัดก็หมายความว่าทั้งโลกชีวิตของเรานี่เสียสละเพื่อประโยชน์แก่คนทั้งโลกนั่นแหละคืออุดมคติของโพธิสัตว์ไม่ใช่คนยามไม่ใช่แขกยามไม่ใช่รับเจ้าเฝ้ายามหรือให้ทำกิจการอย่างใดอย่างหนึ่งในลักษณะที่เป็นการรับจ้างถ้ามีลักษณะเป็นการรับจ้างก็ไม่ใช่การปฏิบัติธรรมะถ้าเป็นการปฏิบัติธรรมะต้องทำก็ความเคารพในหน้าที่เคารพในหน้าที่เคารพในหน้าที่นี่แหละสูงสุดเป็นธรรมะในพระพุทธศาสนาหรือแม้ที่สุดแต่ในจริยธรรมสากลใหม่ๆของพวกนักจริยธรรมสากลใหม่ๆมันก็ยังมีคำนี้ใช้หน้าที่เพื่อหน้าที่ธรรมะแปลว่าหน้าที่ธรรมะแปลว่าหน้าที่แปลว่าธรรมะธรรมะไม่ได้แปลง่ายๆเพียงว่าคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั่นพูดผิดในอินเดียธรรมะในอินเดียแล้วคำสอนของพวกไหนเรียกว่าธรรมะทั้งนั้นแหละศาสนามีหลายศาสนาคำสอนของทุกศาสนาเรียกว่าธรรมะทั้งนั้นอย่าเข้าใจว่าธรรมะคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านี่มาสอนกันผิดในเมืองไทยนี่คำว่าธรรมะไม่ได้แปลว่าคำสั่งสอนมันแปลว่าหน้าที่แต่เนื่องจากมันสอนเรื่องหน้าที่เอามาปนกันเสียธรรมะคือคำสั่งสอนเรื่องหน้าที่ตัวธรรมะเองแปลว่าหน้าที่คือสิ่งที่จะช่วยให้รอดทั้งทางกายและทางจิตและทุกขั้นตอนแห่งชีวิตทั้งตนเองและผู้อื่นนี่ธรรมะ สร้างความเป็นมนุษย์ที่ถูกต้องและให้ทำหน้าที่การงานใดๆโดยเฉพาะก็ถูกต้องธรรมะคือระบบปฏิบัตินี่คำแรกระบบปฏิบัติหมายความว่าต้องปฏิบัติเป็นระบบไม่ใช่ปฏิบัติข้อเดียวต้องปฏิบัติหลายๆข้อรวมกันเป็นระบบแล้วก็เรียกว่าปฏิบัติธรรมะคือระบบปฏิบัติที่ถูกต้องนี่คือไม่ผิดที่ถูกต้องแก่การจะแก้ปัญหาที่ถูกต้องแก่ความรอดทั้งทางกายและทางจิตทางกายรอดคือไม่ตายทางจิตรอดคือไม่มีความทุกข์รอดทั้งกายและทั้งจิต
ทุกขั้นตอนแห่งชีวิตตั้งแต่คลอดแต่ท้องแม่จนก้าวลงทุกขั้นตอนแห่งชีวิตนี่ธรรมะเป็นความถูกต้องเป็นความรอดแล้วก็ทั้งเพื่อตนเองและผู้อื่นทั้งเพื่อตนเองและผู้อื่นนี่คือธรรมะคำเดียวคำแปลยาวเฟ้ยความหมายยาวเฟ้ยธรรมะคือระบบปฏิบัติที่ถูกต้องแก่ความรอดของมนุษย์ทั้งทางกายและทางจิตทุกขั้นตอนแห่งชีวิตทั้งตนเองและผู้อื่นนั่นนะธรรมะลองมีธรรมะจะเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์เต็มเปี่ยมแห่งความเป็นมนุษย์ที่เต็มมีจิตใจอย่างนี้แล้วก็ทำหน้าที่เพื่อหน้าที่ไม่ใช่ทำหน้าที่เพื่อตัวกูไม่ใช่ทำหน้าที่เพื่อเงินทำหน้าที่เพื่อตัวกูมันของกิเลสทำหน้าที่เพื่อเงินก็เป็นลูกจ้างธรรมะเพื่อหน้าที่ธรรมะเพื่อธรรมะหน้าที่เพื่อหน้าที่พูดอย่างนี้ก็ได้ทำหน้าที่เพื่อหน้าที่ถ้าทำปฏิบัติธรรมะก็เพื่อธรรมะอย่าเพื่อตัวกูอย่าเพื่อเงินนี่คนบางคนโดยมากมันนี่เราจะเอาเงินมาแต่ไหนใช้แล้วถ้าทำหน้าที่เพื่อหน้าที่นั้นเขาไม่เข้าใจเราต้องการให้จิตใจมันสูงอย่าทำหน้าที่เพื่อเงินอย่าทำหน้าที่เพื่อตัวกูทำหน้าที่เพื่อหน้าที่ไม่ต้องกลัวเงินมันมาเองเงินมันวิ่งมาหาเองแล้วมาอยู่ใต้ฝ่าเท้าถ้าเราทำหน้าที่เพื่อหน้าที่เงินจะวิ่งมาหาเองแล้วมาอยู่ใต้ฝ่าเท้าถ้าเราทำหน้าที่เพื่อเงินจะมาอยู่บนศีรษะเราต่างกันมากถ้าเราทำหน้าที่เพื่อหน้าที่มันจะสนุกจะเป็นสุขเป็นสนุกตั้งแต่เมื่อแรกทำถ้าเราทำงานเพื่อเงินมันไม่เมื่อไรเงินจะมามันหิวเป็นเปรตอยู่เรื่อยนี่ทำหน้าที่เพื่อหน้าที่มันสุขสนุกเย็นตั้งแต่เมื่อลงมือทำแต่ถ้าทำหน้าที่เพื่อเงินมันจะหิวเป็นเปรตไปอีกนานกว่าจะได้เงินมาแล้วมาอยู่บนหัวมาอยู่บนศีรษะไม่ได้มาอยู่ใต้ฝ่าเท้าเมื่อเขาทำหน้าที่เพื่อหน้าที่ถูกต้องบูชาหน้าที่อย่างถูกต้องแล้วทำแต่มันจะสนุกก็ได้ทำหน้าที่ก็ได้ทำธรรมะได้ปฏิบัติธรรมะได้ทำสิ่งสูงสุดมันมีความสุขไปเสียตั้งแต่แรกทำจนถึงมันเป็นสุขตลอดเวลาที่ทำพระพุทธเจ้าท่านทำหน้าที่เพื่อหน้าที่แล้วก็สอนว่าอย่างนี้จนนักปราชญ์สากลปัจจุบันเรื่องศีลธรรมสากลมันก็สอนอย่างเดียวกันมาเข้าร้อยนี่ทำหน้าที่เพื่อหน้าที่เป็นสัมมัมโวนัมความดีสูงสุดของมนุษย์ข้อที่หนึ่งมีความสงบสุขข้อสองมีความเต็มเปี่ยมแห่งความเป็นมนุษย์ข้อสามทำหน้าที่เพื่อหน้าที่ข้อสี่มีความรักษาคนทั่วจักรวาลนั่นนี่ธรรมะที่สูงสุดที่ถือกันเป็นหลักอยู่ในทางศาสนาก็ตามในทางจริยธรรมสากลก็ตามเราเอามาถือได้เราเอามาถือได้ข้อที่หนึ่งให้อุดมคติว่าชีวิตนี้มีความสุขและเป็นประโยชน์ชีวิตนี้ต้องมีผลสุดท้ายเป็นมีความสงบเย็นแล้วก็เป็นประโยชน์สองอย่างนั้นไม่ใช่อย่างเดียวนะมีชีวิตอยู่อย่างสงบเย็นไม่มีไฟกิเลสรบกวนไม่มีอะไรเบียดเบียนแล้วก็เป็นประโยชน์แก่ทุกฝ่ายทุกคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องนี่เรียกว่ามีอุดมคติของชีวิตที่ถูกต้องแล้วก็ที่สองก็มีความเป็นเปี่ยมของความเป็นมนุษย์แล้วแต่จะบัญญัติกันในมาตรฐานไหนจริยธรรมสากลอาจจะไม่สูงถึงทางพุทธศาสนาในทางพุทธศาสนาถ้ามีความเป็นเปี่ยมแห่งความเป็นมนุษย์ก็เป็นพระอรหันต์กันเลยเป็นเปี่ยมแห่งความเป็นมนุษย์ในทางจริยธรรมสากลก็หมายความมันมีความเต็มเปี่ยมไม่มีช่องโหว่ให้ตำหนิติเตียนนั่นคือเต็มเปี่ยมแห่งความเป็นมนุษย์ข้อที่สามที่ตรงกันทำหน้าที่เพื่อหน้าที่ทำหน้าที่เพื่อหน้าที่เพราะหน้าที่คือสิ่งสูงสุดอย่างที่กล่าวแล้วบอกแล้วว่าหน้าที่แปลว่าธรรมะแปลว่าหน้าที่พระพุทธเจ้าเคารพหน้าที่บูชาหน้าที่
พูดภาษาชาวบ้านก็ว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้าเหนือพระพุทธเจ้ายังมีสิ่งที่พระพุทธเจ้าเคารพอย่าได้ไปยึดติต้องเสียเพียงแค่พระพุทธเจ้าเพราะว่าเหนือพระพุทธเจ้าขึ้นไปก็ยังมีสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านเคารพสิ่งนั้นก็คือหน้าที่น่าแปลกไหมที่พระพุทธเจ้าเป็นผู้เคารพหน้าที่เป็นยิ่งกว่าตำรวจทหารด้วยอีกเคารพในหน้าที่มันพูดกันสักนิดก็ได้ว่าพระพุทธเจ้าท่านเคารพหน้าที่ของท่านอย่างไรพอตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วท่านชงนพระทัยต่อไปนี้จะเคารพอะไรวะตรัสรู้เป็นสัมมาสัมพุทธะแล้วต่อไปนี้จะเคารพอะไรในที่สุดท่านยุติได้ว่าเคารพธรรมะคือหน้าที่ที่ได้ตรัสรู้ว่าหน้าที่นี้ได้ดับทุกข์ได้เป็นผู้ดับทุกข์สิ้นเชิงนี่เรียกว่าหน้าที่และท่านก็เคารพหน้าที่นั้นแหละจะเผยแผ่มันทั่วไปเป็นหน้าที่ของพระพุทธเจ้าหน้าที่ของพระพุทธเจ้าช่วยคนให้ช่วยตัวเองได้ช่วยคนให้พ้นจากความทุกข์ท่านเคารพหน้าที่